A15A อยู่ที่นี่แล้วและอุ้มมั่นใจว่านี่คือกล่องแรกในประเทศไทยเพราะว่าเขาวางขายจริงเนี่ยวันที่23ก็คือพรุ่งนี้เนาะวันนี้ค่ะเรามาแกะกล่องให้ดูกันก่อนตัวนี้ไม่เข้าไทย 100% เหตุผลคืออะไรเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันนะคะอยากจะพามาดูว่าความบางมันเป็นยังไงมันเทียบกับตัวอื่นนะคะพี่ๆน้องๆเขากับ iPhone เนี่ยแล้วมันเป็นยังไงบ้างเริ่มแกะกันเลยดีกว่าไม่รอช้านะตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับหน้ากล่องนะ Galaxy S25 Edge ค่ะและด้วยความที่อุ้มเนี่ยไปพรีออเดอร์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ได้อัปเกรดนะคะในส่วนของสเปคขึ้นมาตัวนี้เนี่ยอุ้มจะได้แรมมานะคะ12 กิกค่ะแล้วก็ความจุเป็น512 กิกไม่รอช้าแกะกันเลยมีมือถือหน้าจอดีๆก็ต้องมีฟิล์มลดแสงสะท้อนดีๆด้วย Anti Monster Buffer X จะทำให้ S25 Ultra ของคุณยังคงความสวยงามของหน้าจอแม้จะติดฟิล์มแถมยังสแกนนิ้วได้ง่ายมีตัวช่วยติดประกันตลอดชีวิต1 ครั้งลองดูแล้วจะรู้ว่าต่างของ iPhone ก็มีด้วยนะ1 2 3ไปถ้าใครตามเพจอุ้มน่าจะเห็นแล้วแหละว่าอุ้มเนี่ยซื้อเป็นสีอะไรนะคะนี่คือสี Icy Blue เรามารู้สึกมาสัมผัสไปพร้อมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ1 2 3โอ้ยแกมันบางมากมันบางจริงเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันบางยังไงนะคะแต่ว่าอุปกรณ์ในกล่องมันจะอยู่ตรงนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่อุ้มมันหาไม่เจอมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอุ้มเอาให้ดูนะคะว่าในกล่องมีอะไรมาให้เราบ้างมินิมอลสุดๆมีที่จิ้มซิมมาให้มีคู่มือที่ไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็มีสายชาร์จจบแล้วทิ้งไปเอากล่องทิ้งไปด้วยโหกล่องบางมากไม่ใช่แค่ตัวเครื่องบางแต่กล่องบางนะคะยุคหลังๆของ Samsung ก็จะมาเพราะกล่องบางๆแบบนี้แล้วอย่างนี้เราจะมานะคะดึงนะตรงนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะพามาดูว่าเป็นยังไงนะคะมาพร้อมแล้ว1 2 3ว้าเรียบร้อยหน้าจอตรงเป๊ะแบบนี้เลยนะคะหลายคนจะรู้สึกว่าเวลาที่เราดูภาพจะรู้สึกว่ามันบางจริงหรือเปล่าพี่อุ้มมันอาจจะดูแบบไม่ถึง 5.8 มิลเปล่าหรือว่าแบบอาจจะแบบหนากว่านั้นหรือเปล่าอุ้มมาวัดให้ดูกันเลยดีกว่านะคะนี่อุ้มเอานี่มาด้วยเดี๋ยวขอวัดก่อนนะนี่เราจะมาเริ่มกันนะคะตรงนี้นะปึ๊บ5.83 นะคะอยู่ประมาณ5.83 เพราะฉะนั้นตามสเปคนะคะที่ได้มาคือตัวนี้ทำความบางไปได้ที่ 5.8 นั่นเองนะก็ถือว่าใกล้เคียงเดี๋ยวขอนะคะไปเซตอัพนิดนึงแล้วกลับมาคุยกันว่าถ้าเทียบกับพี่ๆแล้วมันบางขนาดไหนกลับมาแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนแอบไปทดลองอะไรมานะคะแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงอย่างแรกเลยคือเรื่องของความบางทุกคนสิ่งที่เมื่อกี้เนี่ยทดสอบให้ดูนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยตามสเปคคือ 5.8 นะวัดออกมาได้ 5.83 มิลถือว่าโอเคมากๆนะคะตรงกับที่เขาเคลมไว้อย่างต่อมาก็คือเวลาที่ถืออยู่ในมือมันรู้สึกยังไงบ้างเอาจริงพูดตรงๆนะถ้าบางกว่านี้นิดนึงถือไม่ถนัดแหละคือความรู้สึกนะคะก็คือมันบางดีมากเลยแต่ว่าเวลาที่เราจับเนี่ยอย่างตัวนี้หน้าจอค่อนข้างใหญ่ 6.7 นิ้วนะคะบางคนบอกว่ามือพี่อุ้มเล็กหรือเปล่ามืออาจจะเล็กด้วยแต่ว่าหน้าจอเนี่ยถือว่าใหญ่เพียงพอสำหรับการใช้งานแน่นอนสำหรับเองนะที่ตอนแรกแอบแบบว่าไม่ได้อยากได้ตัวนี้เท่าไหร่นักนะคะพอมาจับตัวจริงการที่มันมาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วก็ได้ความบางระดับเนี้ยมันทำให้เวลาที่เราพกพาไปใช้งานเนี่ยสะดวกมากนะคะแล้วก็เวลาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงเฮ้ยดีมากเป็นฟีลลิ่งที่แบบบางสุดๆไปเลยนะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าบางกว่า 5.8 มิลว่าเริ่มรู้สึกจับไม่ถนัดแหละทีนี้ค่ะเวลาที่มือถือเนี่ยมันออกมานะทรงบาร์ไทยนะคะอย่างของ Samsung เนี่ยที่บางที่สุดที่เคยมีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5.9 มิลเนาะตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้บางที่สุดใน Samsung แล้วนะคะในมุมของมือถือทรงบาร์ไทยแต่ทีนี้ถ้าทุกคนสังเกตอะไรนิดนึงค่ะถ้าเวลาเราซื้อเนี่ยมือถือจอพับได้มานะของ Samsung ของอะไรอย่างนี้ค่ะส่วนที่มันบางมากๆคือเวลาที่เรากางออกมาใช่ปะมันก็จะบางกว่านะคะแต่ว่าถ้าคุณสังเกตได้ดีอีกนี่มันเหมือนกันไหมให้ดูคือเมื่อวานเนี่ยอุ้มลองดูนะว่ามันคล้ายๆอะไรวะมันรู้สึกคุ้นเคยนะคะสรุปว่าไอ้ตัว S25 Edge เนี่ยมันคือน่าจะเป็นบล็อกที่แบบใกล้เคียงกับตัวC46 มากๆนะเดี๋ยวขอวัดนะคะ C46 นิดนึงแล้วกันจะได้เห็นกันเลยว่าขนาดนะคะข้างหนึ่งคือเท่าไหร่ประมาณ 5.5 มิลนะคะประมาณ 5.5 มิลเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ 5.3 ใกล้เคียงกันมากนี่ประมาณนี้นะคะอารมณ์เดียวกับว่าถ้าคุณใช้ C4 ก็ C46 เหมือนกลางออกมานะคะก็จะได้เนี่ยความบางเนี่ยเท่ากันแต่ว่าเวลาที่เป็นมือถือทรงนะคะที่เป็นมือถือทรงพับได้แบบเนี้ยพอมันกางออกมาใช้มันถือ2มือใช่ป่ะทีเนี้ยถ้าไอเนี่ยมันถือมือเดียวนะคะมันก็จะได้ความเบากว่าแต่แน่นอนว่าแลกมากับแบตเตอรี่นะคะที่น้อยลงนะตัวนี้แบต 3,900 นะทีนี้มาชั่งน้ำหนักให้ดูนะคะว่าน้ำหนักเนี่ยเป็นยังไงบ้างปึ๊บโอเค S25 Edge นะคะหนักอยู่ที่163 กรัม
เป๊ะเลยนะ113กรัมเฮ้ยปีนี้ Samsung ทำดีมากก็คือประกาศทุกอย่างมาตรงเป๊ะเช่นเดียวกันนะคะงั้นเดี๋ยวช่างนะคะ C46 บ้างว่าหนักอยู่เท่าไหร่242 กรัมเมื่อกี้163มูต่างกันเยอะนะต่างกันเยอะมากมา S15 Ultra นิดนึงค่ะ S15 Ultra น้ำหนักอยู่ที่222 กรัมก็แตกต่างกันเยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเรียกว่าทำออกมานะคะเพื่อเอาใจคนชอบมือถือจอใหญ่บางๆแล้วก็เบาๆนั่นเองถามว่ามันบางนะคะกว่าตัว S15 Ultra ขนาดไหนเดี๋ยวอุ้มวัดนะคะ S25 Ultra ให้ดูกันนิดนึงอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย S25 Ultra นะคะวัดจริงๆจะอยู่ประมาณ 8.3 มิลต่างกันใช้ได้นะพอเอามาเทียบนะคะอุ้มเทียบข้างๆให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างประมาณนี้นะคะต้องบอกว่าเวลาที่อุ้มมาจับตัวจริงมันจะรู้สึกบางกว่าเวลาถ่ายรูปแต่แบบนี้ก็เห็นแล้วเนาะว่ามีความบางกว่าพอสมควรขนาดนี้เลยนะคะเทียบกับขนาดหน้าจอแล้วเดี๋ยวอุ้มเทียบกับจอให้ดูด้วยจอ 6.9 นิ้วนะคะบน S25 Ultra กับจอ 6.7 นิ้วบน S25 Edge ฝั่ง S25 Ultra นะคะจะมากับทรงเหลี่ยมๆใช่ป่ะส่วนฝั่ง Edge นะคะจะมากับทรงมนๆขอบข้างๆเท่ากันนะคะใกล้เคียงกันนะบนล่างซ้ายขวาทำออกมาได้สมมาตรใครเทียบกับ Galaxy A56 นะคะฟีลลิ่งต่างกันนะตัวนี้พรีเมียมกว่าเยอะมากนะคะแล้วก็ขอบเนี่ยทำได้บางกว่าเยอะมากตามราคาเนาะทุกคนมันจะเป็นราคาเท่ากันไม่ได้ทีนี้อุ้มให้สังเกตอย่างหนึ่งค่ะสิ่งที่ S25 Ultra ยังทำได้โคตรเก่งกว่าคุณดูเห็นไหมสังเกตที่มันสะท้อนเห็นปะตัวจอของ S25 Ultra นะคะทำได้ดีมากจริงก็คือการที่มันเนี่ยไม่มีเรียกว่าลดแสงสะท้อนไปได้เยอะสุดๆไปเลยนี่เทียบกันจะเห็นอย่างชัดเจนนะคะตัวเนี้ยมันจะใช้นะคะเป็นพาเนลใกล้เคียงกับตัว C46 มันจะมีการสะท้อนเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะอาจจะเท่าพอๆกันแหละกับตัวนี้เนาะแล้วก็ถ้าเทียบกับฝั่ง iPhone เนี่ยผมเทียบ iPhone ให้ดูนิดนึงก็ใกล้เคียงกันนะคะสำหรับมุมของการสะท้อนทีนี้อุ้มวัดนะคะความบางของตัว iPhone ให้ดูนิดนึงว่าได้เท่าไหร่นะคะ iPhone 16 Pro Max ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 8.1 มิลนะคะ 8.1 มิลเทียบกับตัว S25 Edge ให้ดูต่างกันเยอะอยู่นะพอมันเทียบระดับ5มิลนะคะระดับ 5.8 มิลกับระดับตัว 8 มิลนะคะมันจะแตกต่างกันอยู่พอประมาณเลยทีเดียวสำหรับน้ำหนักนะคะของตัว iPhone 16 Pro Max ค่ะก็จะอยู่ที่226 กรัมจริงๆ iPhone 16 Pro Max กับ S25 Ultra น้ำหนักใกล้เคียงกันมากเนาะทำให้นะคะเวลาที่เรามาจับในตัว S25 Edge รู้สึกเลยว่าโคตรเบาเบาสุดๆจริงๆเนาะด้านหลังนะคะมันมีทั้งหมด3สีด้วยกันนุ่งเลือกเป็นสี Icy Blue มาก็จะเป็นสีฟ้าถ้าใครใช้ตระกูล S25 Series นะหรือ S24 Series ก็จะคุ้นเคยกับสีนี้ดีนะคะหวังว่าปีนี้คาดหวังมากว่าตัว C47 นะคะจะให้สีที่แบบอันนี้มันแอบมินิมอลไปนิดนึงสำหรับอุ้มเนาะมันก็เลยจะจางๆนะคะแต่หลายๆคนก็ชอบแหละตัวนี้ถ้าจะใช้แนะนำว่าไม่ต้องใส่เคสนะใส่เคสจบเลยนะทุกคนมันจะหนาขึ้นมันจะหนักขึ้นนะคะแล้วก็มันจะทำให้ฟีลลิ่งในการถือเปลี่ยนไปเนาะฟีลลิ่งตัวนี้ texture ดีมากนะคะการสัมผัสการแบบว่าโค้งมนพอดีกับมือเรานะคะทำออกมาได้ดีเลยนะคะแล้วก็กล้องตัวนี้มันจะดูยื่นนิดนึงเพราะว่าตัวบอดี้นะคะมันบางมากแปลว่าตัวชุดเลนส์นะคะมันจะยื่นออกมาอย่างตัว S25 Ultra เนี่ยโครงของมันจะค่อนข้างหนาใช่ไหมคะมันก็จะมีเลนส์โผล่ออกมาแค่นิดเดียวแต่เนี้ยจะเป็นการวางเลนส์แบบ2ชั้นแบบนี้นะคะมีทั้งหมด2เลนส์ด้วยกันเนาะสำหรับกล้องหลังเดี๋ยวให้ดูว่ารูปเป็นยังไงบ้างให้ดูตรงนี้ดีกว่านี่เป็นไงช่องนะคะ USB Type C จริงๆเนี่ยยังได้อีกแต่ว่ายากมากอาจจะต้องทำคล้ายๆกับตัว Magic V3 ก็คือทำให้เป็นขยักนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะบางลงกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องรอดูกับตัว C47 ว่ามันออกมาเป็นยังไงเอาอันนี้ให้ดูนิดนึงละกันเทียบกับปากกา S Pen นะคะปากกา S Pen เนี่ยก็บางมากๆแล้วใช่ป่ะเพราะมันถึงใส่ไปในตัวเครื่องของ S25 Ultra ได้แต่พอวางเทียบกับตัว S25 Edge นะคะก็ถือว่า S25 Edge เนี่ยบางกว่าตัวปากกา S Pen ในมุมนี้นะคะถือว่าใช้ได้เลยนะเรื่องการทำความบางออกมาทีนี้อุ้มใบ้เอาไว้ในเพจว่าอุ้มบอกว่าตัวเนี้ยเงื่อนไขของมันไม่ได้อยู่ที่ S25 Edge เลยจริงๆเขาทำออกมาสำหรับเองนะอุ้มคิดว่าเขาทำออกมาอวดเขาไม่ได้ทำออกมาเน้นวางขายอะไรเท่าไหร่นะคะสำหรับตัว S25 Edge ทำไมเขาต้องอวดรู้ป่ะต่อไปเนี่ยซีรีส์เนี่ยที่เป็นนะคะ C4 เหมือนที่อุ้มบอกว่าวงในแววมามันจะบางลงมากๆถ้าใครบอกว่าเห็นที่หลุดนะคะแล้วมันมีความใกล้เคียงกับตัว C46 อุ้มนะวงในอุ้มแม่นมากบอกเลยว่าไม่ใช่นะให้ยึดจากตัว S25 Edge นะคะเป็นหลักได้เลยว่าต่อไปเขากำลัง
จะทำอะไรนะคะกับตัว C47 นะอันนี้แอบใบ้ให้ฟังนะคะเดี๋ยวอุ้มพามาดูกล้องนิดนึงว่าเป็นไงสำหรับกล้องนะคะ A25-8 ค่ะจะประกอบไปด้วย2ตัวด้วยกันค่ะเลนส์หลักของเขาความละเอียด200 ล้านพิกเซลนะคะ f ที่ 1.7 ค่ะแล้วก็ขนาดเซนเซอร์จะอยู่ที่1/1.56 นิ้วนะคะแล้วก็สำหรับอีกเลนส์นึงค่ะเลนส์อัลตร้าไวด์นะคะอัลตร้าไวด์เนี่ยจะอยู่ที่12 ล้านพิกเซลกล้องหน้า12 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันแต่อยากให้ดูนี่นิดนึงอุ้มเนี่ยมีความสงสัยตั้งแต่ตอนที่ได้มาเทสแล้วอุ้มรู้สึกว่ากล้องหน้ามันเหมือนจะดีกว่ายังไงไม่รู้ให้ดูกันแล้วนะคะเทียบกันเนาะอย่างแรกเลยคือระยะของกล้องหน้านะคะฝั่ง A25-8 เนี่ยจะกว้างกว่านะสังเกตจากวัตถุด้านหลังนะคะวางฝั่งเนี้ยไว้จุดเดียวกันใช่ไหมคะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือของอุ้มเนี่ยมันจะกว้างกว่าอย่างชัดเจนนะคะก็แปลว่ามุมมองกล้องหน้าใครที่ชอบเซลฟี่นะคะ A25-8 สะใจกว่า กว้างกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วอุ้มก็ได้ลองเทียบดูนะคะว่าที่ระยะ10 เท่าระยะ10 เท่าเนี่ยเทียบกันเป็นยังไงบ้างนะคะผลปรากฏว่าถ้าจากที่อุ้มลองดูเนาะมันก็ฝั่งนะคะ A25 Ultra เนี่ยก็จะมีความคมชัดกว่านะเห็นไหมชัดเจนเนาะว่าฝั่ง A25 Ultra เนี่ยก็จะมีความคมชัดกว่านะคะรายละเอียดของภาพในการซูมเนี่ยดีกว่าแน่นอนอยู่แหละนะมีความชัดเจนกว่านะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของกล้องเดี๋ยวคงต้องไปทดสอบถ่ายคนนะคะ outdoor เพิ่มเติมเนาะอันนี้อุ้มเนี่ยเอามาลองดูก่อนนี่อุ้มลองเซลฟี่นะคะไม่ใช่เซลฟี่อันนี้ใช้กล้องหลังถ่ายพอร์เทรตดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะจริงๆเนี่ยการตัดขอบของฝั่งซัมซุงมันยังมีความแบบเบลอๆเนาะยังไม่ได้ตัดชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะเสียดายอยากให้ตรงนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะคะมันจะได้แบบใกล้เคียงหรือว่าเทียบเท่ากับฝั่งอื่นเนาะอันนี้ถ้าใครที่เป็นสายถ่ายรูปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะสำหรับกล้องซัมซุงนะคะแต่ว่ากล้องหน้าทำได้ดีนะแล้วอุ้มก็ว่าเขาให้แสงให้สีเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยเดียวเดี๋ยวเรื่องกล้องอุ้มพาไปเทสกันอีกทีนึงนะคะว่าเป็นยังไงสิ่งที่อุ้มอยากรู้นะคะนอกจากเรื่องกล้องแล้วก็คือเรื่องของสเปคอื่นๆทีนี้อุ้มให้ดูนิดนึงอุ้มเนี่ยแอบวัดนะคะค่า Geekbench ให้ดูกันนะคะคะแนนออกมาเนี่ยอยู่ที่มันซิงเกิลคอร์อยู่ที่ 2,679 นะคะมัลติคอร์อยู่ที่ 9,500 เทียบกับตัว S5 Ultra เป็นยังไงบ้างค่ะตัวนี้เนี่ยใช้ Snapdragon 8 Elite เหมือนกันค่าที่วัดได้เนี่ยตัวนี้ค่ะจะน้อยกว่า S5 Ultra อยู่นิดนึงไม่ได้ต่างอะไรมากนักนะคะก็ถือว่าทำเอาสกอร์มาได้ดีนะคะแล้วอุ้มก็เล่นเกมเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก ROV นะคะเล่นRacing Master เล่นได้ดีนะก็คือลื่นไหลมากๆนะคะแล้วก็โหมดเกมมิ่งอุ้มรู้สึกว่าอัปเกรดมาใหม่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวค่ะแต่เรื่องแบตเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวอุ้มต้องทดสอบกันยาวๆนะคะว่าใช้งานเต็มวันไหวไหมอย่างตอนนี้นะคะอุ้มก็ใส่ซิม 5G เนาะใช้งานจริงๆและย้ายไลน์มาใช้คู่กับตัวนี้เลยนะเมื่อเช้าตื่นมาเริ่มเอาตัวนี้ออกมาจากที่ชาร์จประมาณ 7:45 มั้งหรือ 7:40 นะคะตอนนี้ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแบตหายไป 4% นะคะเทียบกับที่เมื่อกี้อุ้มเทสที่อุ้มเล่นอะไรแบบนี้ด้วยนิดหน่อยถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวต้องมาดูกันแหละว่าแบต 3,900 จะทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันจะอ้างอิงได้นะคะกับตัว C47 ที่กำลังจะออกมาด้วยโอเคทุกคนอันนี้เนี่ยให้ลองฟังเสียงดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างถึงตัวนี้ตัวเครื่องจะบางแต่ว่ายังให้ลำโพงนะคะที่เป็นสเตอริโอมาถือว่าเสียงใช้ได้เลยนะกระหึ่มดีนะคะแล้วก็เบสเนี่ยค่อนข้างแน่นใช้ได้นะถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่สายชอบแบบบางๆแล้วก็ยังฟังเพลงนะคะหรือว่าไปดูซีรีส์อยู่แล้วด้วยความที่ตัวนี้นะคะมันเป็น Galaxy S25 Series ใช่ไหมมันก็เลยมาพร้อมกับ One UI 7 นะคะและความสามารถของ Galaxy AI แบบครบสูตรค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในมุมของ Gemini ต่างๆนะคะ Gemini Live แล้วก็
ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับ Now Bar Now Beef นะคะมีมาให้ทั้งหมดเลยแล้วก็ AI อื่นๆไม่ว่าจะเป็นนะคะการใช้Drawing Assist นะคะการแปลภาษานะคะการ Calling นะการทำสรุปนะคะพวกนี้ก็คือมีมาให้ครบหมดเลยทีนี้เครื่องจีนนะคะเครื่องที่ซื้อมาจากจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณก็ต้องมาลงนะคะในมุมของ Play Store ด้วยตัวเองถ้าใครใช้เครื่องจีนอยู่แล้วนะคุณก็ไม่มีอะไรมากคุณก็ไปดาวน์โหลดนะคะ playstore.apk มานะคะแล้วก็ลงแอปต่างๆได้อย่างครบถ้วนทีนี้ปุ่ม Side Button นะคะคุณก็สามารถกดค้างไว้นะคะเพื่อเรียกเอานะ Gemini ขึ้นมาตัวนี้เนี่ยสามารถจะคุยได้นะคะแล้วก็ใช้คำสั่งได้แต่เท่าที่ทดสอบดูนะคะตัวนี้โหมดที่เป็นการ cross app เนี่ยไปกับตัวแอปพลิเคชันของฝั่ง Samsung ไม่ว่าจะเป็น Note เป็นอะไรพวกนี้มันยังไม่มีนะคะก็จะ cross app ได้เฉพาะฝั่ง Google เท่านั้นวันนี้เนี่ยฝากไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับตัว Galaxy S25 Edge เดี๋ยวขอไปทดสอบอะไรกันเพิ่มเติมนิดนึงตัวเองเป็นคนบ้ามือถือจอพับได้ใช่ป่ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อุ้มเนี่ยมีความสนใจอยู่นะคะก็คือมือถือที่มันเป็นฟอร์มแฟกเตอร์แปลกๆอย่างตัวนี้เองนะคะก็ถือว่าเป็นการทลายกรอบหนึ่งของฝั่ง Samsung นะที่หลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยมันดูมาเป็นแพทเทิร์นแล้วใช่ป่ะครั้งนี้เนี่ยเหมือนเป็นการบอกว่าเฮ้ยฉันกำลังจะทำอะไรใหม่ๆในมุมของที่เป็นพรีเมียมโฟนนะคะซึ่งแน่นอนว่าเราคาดหวังมากๆในตัว Galaxy C Fold 7วันเปิดตัวยังไม่แน่นอนว่าวันไหนแต่ว่าบอกเลยว่าอีกไม่นานนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอุ้มจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนดูเนี่ยเป็นคนแรกๆในประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะทั้ง C Fold 7แล้วก็ C Flip 7ด้วยฝากไว้วันนี้ละกันมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรนะคะก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาละกันแล้วก็เดี๋ยวอุ้มอาจจะมีแบบเปิดเผื่อใครเนี่ยอยากจะได้มือถือนะคะฝั่งจีนเนาะที่อยากได้รุ่นที่ไม่เข้าไทยอะไรแบบนี้นะคะก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามในเพจละกันไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้าสวัสดีค่ะ